เจอกันอีกแล้วนะครับอยู่กับหมีดอกไม้ชาแนลนะครับผมวันนี้รายการเที่ยวกับหมีนะครับเราก็อยู่กันที่ฟุกุโอกะเราเพิ่งมาถึงกันที่สนามบินฟุกุโอกะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งชัตเทิลบัสนะครับไปที่สถานีฮากาตะเพื่อที่จะไปที่โรงแรมของเราก่อนเดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋าแล้วก็วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างคอยตามดูกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะฮะก็เราก็อยู่กันที่ย่านฮากาตะแล้วนะครับหลังจากที่นั่งรถบัสจากแอร์พอร์ตมานะครับตอนนี้เราก็ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมเข้าไปเช็คอินอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปคุมาโมโตะนะครับไปด้วยรถไฟชินคันเซ็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อเบนโตะนะครับไปกินบนรถไฟเจอกันตอนนี้นะฮะก็ระหว่างรอเวลาที่จะขึ้นชินคันเซ็นนะครับก็กำลังตื่นตาตื่นใจกับเบนโตะที่เราจะเอาขึ้นไปกินบนรถไฟนะครับเพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมายซื้อจากร้านนู้นเดินมาเจออีกร้านหนึ่งก็มีร้านนี้ก็มีร้านนู้นก็มีนะครับแล้วก็แพ็กเกจจิ้งเขาจะแบบว่าออกน่ารักมีครีเอทีฟอะไรอย่างนี้น่าสนMy old friend, I've come. น่าจะเป็นผักดองไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่าลองชิมเราก็มาถึงที่คุมาโมโตะสแควร์แล้วนะครับเห็นคุมามงยืนอยู่ครับบางคุมามงนี่ครับคุมามงคงยืนอยู่นะครับเดี๋ยวข้างในนะครับเขาจะมีการแสดงโชว์ของคุมามงตัวเป็นๆนะครับข้างในนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูคุมามงตัวเป็นๆกันหมี
ไม่เคยเกิดมารอหมีนี่ต้องมานั่งรอหมีครับหมีจะแสดงโชว์นะครับไหนๆเราก็เป็นหมีแล้วคงคอนเซ็ปต์หมีนะครับเรามีดอกไม้เขาหมีดำเดี๋ยวต้องรอดูหมีมาขึ้นโชว์หมีมาสคอตโอ้โหนี่บ่าย2:15หมีมาบ่าย3คนเต็มที่ดูกันน้ำคืนจ้าแล้วเดี๋ยวมีมาถ่ายให้ดูอีกทีก็เป็นไงครับผ่านไปแล้วนะครับกับการแสดงโชว์ของคุมะมงนะครับ มาถึงคุมาโมโตะนะครับก็ต้องไปดูคุมะมงเราถือว่าเรามาถึงแล้วถ้ามาแล้วไม่ได้ดูก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับมาดูกันต่อว่าเราจะทำอะไรกัน ระหว่างทางเดินที่จะไปกินหมูทอดทงคัตสึนะครับพอดีว่าเราเจอร้านขนมปังซึ่งเข้าเยอะมากใช่มีคนเยอะมากแล้วก็เห็นเขาทำอยู่แค่2อย่างเป็นขนมปังเป็นบอลธรรมดากับแบบมีลูกเกดมี2อย่างทั้งร้านเดี๋ยวจะลองไปดูว่าเป็นยังไงเข้าไปดูจะรออะไรอยู่ล่ะมาดูเลยครับพี่เป็นแบบพรีเมียมมาลองนุ่มมากโคตรเด็ดจริงขายเหนื่อยอ่ะเนื้อเป็ดชิ้นนี่นะครับก็เป็นร้านหมูทอดสุดยอดของคุมาโมโตะนะครับถ้ามาคุมาโมโตะนี่ต้องมาอร่อยมากจัดไปถือว่าเยี่ยมนะครับอันนี้บราโวเลยนะครับนี่บราโวไหนพูดสิพูดดิพูดดินี่ครับร้านนี้เดี๋ยวยังไงจะทิ้งแมปไว้ให้ในคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันก็ยังไงมาคุมาโมโตะนะครับต้องมาร้านนี้ลองดูจัดไปครับก็อย่างที่เห็นไปนะก็ที่ถ่ายให้ดูนะครับก็โรงแรมก็จะประมาณนี้ที่นี่ชื่อว่า Nest Hotel Hakata
Station ใช่ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา3 ทุ่มครึ่งได้ ตอนนี้ก็เลยมาลองเดินหาดูว่าเราจะไปทำอะไรได้บ้าง จะกินอะไรได้บ้าง จะซื้อขนมอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราอาจจะปิดคลิปกันในฟุกุโอกะย่านฮากาตะ พรุ่งนี้เราเที่ยวกันต่อ เจอกันที่ซากะ เจอกัน see you